ลองคอมกันก่อนอันนี้เพิ่มมาใช่ไหมอันนี้ไม่รู้อ่ะก็คอมอยู่ไว้ก่อนนะดีละกลัวไม่ มันแค่เก็บไว้ เราเลือกได้ว่าเราจะ ต่อไป เขาจะบอกว่าเอ็มทำอันตรายเหลือเกินเดี๋ยวมันก็ไปขึ้นในนั้นหมดเลยขึ้นในไหนอ๋อแต่ถ้าเรายังไม่พูดก็ไม่ขึ้นโอ้ยเอาเกิดกลางบาทเลยทำไมเนี่ยกลางบาทเลยไม่ได้คอมผิดไปแล้วนี่ดีกว่าเดี๋ยวมันไม่ขึ้นสักทีเลยกดไปคอมผิดเลยเดียวเราก็ต้องพุทปูลงมาดีเลยอีกเรื่องเอาอันไหนมาก็กด access ไป อ๋อ มันเพิ่มไม่ได้ดีได้ว่ะแบบว่ามีช่องว่างให้เพิ่มเติมเลยเนี่ยง่ายๆเลยอุ้ยแกะไงวะพีท กรีดข้างบนดิกรีดข้างบนนี่ก่อนเอานี้เอาก่อนเนี่ยแฟนเนี่ยตามช่องเนี่ย อ๋ออย่างนี้ใช่ป่ะ เฮ้ย มันฉีกได้ว่ะ มันฉีกไปเลย มันเป็นพลาสติกรองชั้นหนึ่ง อุ้ย ไปเสร็จแล้ว เสียว นั่นแหละ แล้วอันนี้ของโปรอันนี้ แล้วเราจะถอดฮาร์ดดิสก์ออกยังไงวะ ฮาร์ดดิสก์มันอยู่ตรงไหน อันเนี้ย HDD อันนี้ก็ฮาร์ดดิสก์แหละ แต่ฮาร์ดดิสก์ที่แบบว่ามันเก็บไอ้นั่นอยู่ตรงไหนนี่เพิ่มนี่แรม แรม มี3สล็อตใช่ป่ะ อันนี้ก็แรมใช่ป่ะ อันนี้แรมเลยไม่ใช่การ์ดจอเลย ไม่รู้ I don't know แล้วฮาร์ดดิสก์ที่มันเป็นของมันเลยอยู่ไหนวะ อันนี้แบต ต้องทำรูปไฟเดียวอันนี้ของ อันนี้คืออะไร ไม่รู้เหมือนกันวะ อันนี้มันเพิ่มฮาร์ดดิสก์ได้แต่มัน ต้องมีฮาร์ดดิสก์เก่าดิครับ ฮาร์ดดิสก์เก่ามันอยู่ไหน มันไม่มีฮาร์ดดิสก์หรอ เนี่ยในตัวอย่างของเขามันฮาร์ดดิสก์มันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเนี่ย นี่เราก็ใส่เข้าไปใช่ไหมมั้ง มันเป็นภาษาดี หน้าทางมาผิดทาง แบบ ตรงไปเลยกดทางตรงไปเลย นี่โอเคทิ้งมันเมื่อกี้ไปไหนวะเนี่ยอันนี้ก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมนะ ต้องเอาไว้ข้างใต้เส้นแบบ หึ ไอ้สายที่เขาให้มา แก้ไขไงจะพูด เนี่ยฮาร์ดดิสก์เติมมันอะเห็นปะ อะไร เนี่ยในอันนี้ของเขาที่ดูใน YouTube อันนี้มันอย่างนี้เหรอ สายนี้มันก็ขึ้นอย่างนี้เหรอ ไม่น่าใช่นะ แล้วว่าสายมัน ไม่ได้นะ
แต่มันต้องอยู่ไงวะ พับปะ อย่างนี้เหรอ เออ เวลาเรานั่นมันก็จะไอ้ มั นั่ น น จะปิดเองน็อตมันก็ทับไป จริงเหรอ อืม มันจะไม่หักใช่ปะ ไม่มันก็ยืดหยุ่นในระดับหนึ่งแหละ เราเชื่อพีท เราเนี่ยเทพเจ้าในการทำลาย งั้นไม่เชื่อพีทอีกแล้วนี่ไงมันพับได้แบบนี้ไงนี่ใช่ปะ แล้วเอาไม่เอาพลาสติกขึ้นเลยพลาสติกใส่มันเนี่ย นี่มันต้องแบบนี้นี่ใช่ปะ นั่นแหละ หรือว่าอย่างนี้วะ มันต้องเอาสอดข้างใต้เส้นขาวๆอะ ใช่ไหมก็ถอดนี้ก็พอ ไอ้เส้นเนี้ยไอ้เส้นตัวเขียวเนี่ย อย่างนี้อะไทยเพชร ลองดิเชิญใครอ่ะอ๋อ ไม่น่าใช่เพราะมันติด อยู่อย่างนี้ถูกแล้ว คมด้วยชื่อไม่รู้เขาชื่ออะไรนะ พี่นำก่อนไปล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะ ไปล่วงหน้าเลยเขาชื่ออะไร โอเคให้แบบนี้ก็ได้ มันไม่ได้ทับเลยไหม อ่ะ มันไม่ได้ทับ ครับที่จริงมันต้องโชว์ตัวสัญลักษณ์ยี่ห้อของ Kingston นะ ใช่ไหม คิงตันผมอ่านว่าคิงสตอมเมื่อก่อน Kingston ถูกไหมนี่ก็ใส่มันลงไป น็อตนี่ตอนถอดออกมานี่ออกมาได้แต่ตอนใส่เข้าไปไม่รู้ว่าเหลือได้ไง บางทีบอกโน้ตบุ๊กซื้อโน้ตบุ๊กมากรุณาแถมน็อตให้ด้วย เปลี่ยนถึงโน้ตบุ๊กก็หายอะไรกันมึง โอเค ลองเลย อยากรู้ว่าฮาร์ดดิสก์ไอ้นั่นมันเดิมมันอยู่ไหนวะ หรือว่าไม่มีฮาร์ดหรือไอ้นี่ไงใช่ปะไม่ใช่ นี่มันเป็นซีดีหรือว่าใช่ ซีดีก็คืออันที่ถอดไปนี่ไงซีดีก็คืออันนี้ แล้วอันนี้คืออะไรมันจะบางขนาดที่เราหาไม่เจอเลยนี่ CPU แถวๆนี้ CPU แล้วนี่คืออะไร ไม่รู้อ่ะ การ์ดเสียงหรือการ์ดจอ นี่ลำโพง โอเค แล้วก็ใส่กลับเข้าไป เราอยาก ขอลองก่อน อันนี้ไง อันไหน SSD SDD ป่ะ SSD ดิซอสเตทไดเนี่ย หืม ซอสเตทไดไง นี่ไง แปลว่าถอดนี้ออกเหรอ อันนี้อันที่เก่าแน่เลย อุ้ยอืมใช่ไหมพี่ ใช่ ลองถอดดิ ถ้าถอดแล้วเครื่องไม่ติดก็ใช่แหละ อันนี้เหรอ อ ไหนพี่อันตรงไหน นี่ข้างบนไง ซอสเตทได Solid มือสั่นแล้วอ่ะเฮีย
ไอ้ยะ เอามาเบิ่งดิโอ้แม่นจริงๆด้วยแบบนี้เลย นี่ไง SSD แบบชิปด้วยโหของแพงเนี่ยเอากลับไปใส่เครื่องเราได้ไหมเนี่ย ได้ ได้ไหนละอัดวินโอเนี่ย ไม่ได้ ดูดเสียงออก โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันก่อนนะครับ อุ้ย พรามพราม โอเค เป็นอย่างนี้นะครับ Memory process ต่อไปก็ลง OS นะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวต่อไปเป็นการ เดี๋ยวค่อยนั่นแปลว่าการใส่แรมไม่ใช่ Hard disk SSD hard disk เสร็จสมบูรณ์บันทึกเลยพิษ